สวัสดีครับมาถึง EP ที่ 81 นี้แล้วนะครับผมสำหรับ EP ที่ 81 นี้เราจะมาทำข้อความตัวหนังสือพับขอบมุมกระดาษอย่างนี้กันนะครับผมวิธีการทำไม่ยากมากนะครับว่าแล้วเราก็ไปทำกันเลยนะครับเริ่มแรกนะครับผมเราทำการ create outline ตัวหนังสือก่อนนะครับโดยคลิกขวาที่ตัวหนังสือนะครับไปที่ create outline นี้นะครับหรือจะกดปุ่ม Shift Ctrl O ก็ได้เหมือนกันนะครับจากนั้นนะครับผมมาที่เครื่องมือในนี้นะครับเครื่องมือมีดเราจะมาทำการแยกส่วนของตัวหนังสือนะครับตอนที่เราทำการหั่นนะครับให้กดปุ่ม Alternate ค้างไว้ด้วยนะครับเพื่อจะทำให้ทางเดินของมีดเนี่ยเป็นเส้นตรงนะครับสมมติว่าเราไม่ได้กดปุ่ม Alternate ค้างไว้นะครับทางเดินของมีดเนี่ยมันก็จะโค้งไปโค้งมานะครับแต่ถ้าเกิดเรากดปุ่ม Alternate ค้างไว้ในตอนที่ลากมีดเนี่ยครับมันก็จะเป็นเส้นตรงให้เรานะครับแล้วลองอันนี้ด้วยก็ได้ครับมุมบนมุมล่างนะครับจากนั้นให้คลิกขวานะครับกดปุ่ม Ungroup นะครับเลือกในส่วนที่เราเพิ่งแยกส่วนออกมานะครับคลิกขวาอีกครั้งหนึ่งเลือก Align Bring to Front นะครับเพื่อจะให้ส่วนที่เพิ่งแยกมาใหม่เนี่ยอยู่ด้านหน้านะครับจากนั้นเราก็จะมาที่เครื่องมือ Reflect Tool นี้นะครับทำการเลือกมุมใดมุมหนึ่งก็ได้นะครับให้เลือกมุมที่อยู่ด้านชนกับตัวหนังสือนะครับผมเราจะลองเลือกมุมนี้ดูนะครับจากนั้นก็มาคลิกอีกฝั่งหนึ่งที่เราไม่ได้เลือกไว้นะครับเลือกมุมที่มุมเนี่ยมันจะมี pointer ขึ้นอย่างนี้นะครับแล้วเราก็จะมาเลือกอีกฝั่งหนึ่งให้คลิกอีกฝั่งหนึ่งนี้นะครับนี้ยังอยู่ในเครื่องมือ Reflect Tool นะครับแล้วก็คลิกมันก็จะทำการพับให้เราอัตโนมัติแล้วตัวนี้นะครับก็จะเรียบติดไปกันเลยครับลองดูอีกครั้งนะครับลองดูส่วนด้านล่างที่เราเพิ่งแยกส่วนเหมือนกันใช้เครื่องมือ Reflect Tool เลือกมุมใดมุมหนึ่งแล้วจะมาทำการคลิกอีกฝั่งหนึ่งมันก็จะพับให้เราอย่างนี้ครับตอนนี้ก็อาจจะยังแยกไม่ออกเลือกส่วนนี้นะครับทำการเปลี่ยนสีเขาซะจะได้ทำการให้ดูง่ายๆขึ้นเท่านี้เราก็จะได้ตัวหนังสือพับขอบมุมอย่างนี้นะครับหรืออย่างบางท่านเนี่ยก็ใช้วิธีการไล่เฉดเกรเดียนนี้นะครับก็จะทำให้ได้เป็นลูกเล่มอีกอย่างหนึ่งก็ได้ครับนี่นะครับก็ไล่เฉดเกรเดียนไปก็จะได้เป็นลูกเล่นอีกแบบหนึ่งนะครับลองทำกับอย่างรูปอ็อบเจกต์ธรรมดาดูนะครับเป็นวงกลมนี้นะครับแล้วก็เลือกวงกลมสร้างวงกลมขึ้นมานะครับสีแดงแล้วใช้เครื่องมือในนี้นะครับกด Alternate ในตอนที่ลากเครื่องมือผ่านตัว Object นะครับสำหรับถ้าเกิดเราเป็นรูปวงกลมอย่างธรรมดานี้ไม่ให้ตัวหนังสือนะครับแยกส่วนเนี่ยเขาก็จะแยกโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องกด Ungroup เลยครับจากนั้นก็จะมาที่เครื่องมือ Reflect Tool นะครับเลือกมุมใดมุมหนึ่งยังครับต้องกด Align ให้เขาอยู่ข้างบนก่อนนะครับแล้วก็เลือกมาที่ Reflect Tool เลือกมุมใดมุมหนึ่งแล้วก็มาคลิกอีกมุมหนึ่งเท่านี้เราก็จะได้พับแล้วครับเป็นไงครับผมไม่ยากใช่ไหมครับลองเปลี่ยนสีให้ไล่เฉดแบบอ่อนๆดูไม่ยากนะครับผมยังไงก็ลองไปทำดูนะครับผมเพื่อเอาไปสร้างลูกเล่นที่สามารถทำลูกเล่นได้หลายๆแบบอย่างที่ผมเคยทำก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยครับคำว่า Friday เราก็จะพับมุมไปพับมุมมาอย่างนี้แล้วก็ทำการใส่สโตรกเข้าแทนนะครับผมโอเคครับผมสำหรับ EP นี้คงไม่ยากเกินไปนะครับ
หากเพื่อนๆสนใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยละกันนะครับผมสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ